นาโลกคู่ขนานในวันนี้เราจะมาพบกับความทรงจำหลังความตายหรือคนไทยเรียกกันอีกอย่างหนึ่งระลึกชาติคุณเชื่อไหมว่าความทรงจำบางส่วนอาจไม่จบลงเพียงแค่ความตายในซีรีส์นี้เราจะเปิดปากคำของผู้คนจากทั่วโลกเด็กที่จำเสียงปืนเด็กที่จำเมืองที่ถูกเผาเด็กที่มีรอยแผลเหมือนคนตายฝาแฝดที่กลับมาพร้อมของเล่นเดิมเตรียมตัวไว้ให้ดีเพราะบางความจริงฟังแล้วหัวใจคุณอาจสั่นนี่คือ7เคสที่เขย่าโลกวิทยาศาสตร์และตั้งคำถามต่อความจริงที่เราเชื่อมาโดยตลอดถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเคสที่1เจมส์ เลนิงเกอร์เครื่องบินไฟไหม้ความทรงจำสัญญาณแรกฝันร้ายซ้ำๆเจมส์เริ่มมีฝันร้ายซ้ำๆตั้งแต่อายุประมาณ2 ขวบไม่ใช่ฝันที่เลินไปแต่เป็นภาพซ้ำเดิมเครื่องบินไฟไหม้คนออกไม่ได้ตามด้วยพฤติกรรมรุนแรงเช่นทุบของเล่นเครื่องบินลงบนโต๊ะซ้ำๆรายละเอียดที่เด็กไม่ควรรู้สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ธรรมดาไม่ใช่เพียงความกลัวแต่เป็นรายละเอียดเด็กเจมส์เรียกชื่อรุ่นเครื่องบินคอแสพูดถึงการถูกยิงที่เครื่องยนต์และระบุชื่อเรือว่านาโตมาหรือนาโตมาเบย์รายละเอียดเหล่านี้ถูกบันทึกก่อนที่ครอบครัวจะหาข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ข้อมูลและการวิเคราะห์โดยดรจิม ทรัคเกอร์ University of Virginia รายงานไว้ในบทความวิชาการการค้นขวาจับคู่กับลิวเทเนนต์เจมส์ เอ็ม ฮัสตัน จูเนียร์เมื่อตรวจสอบรายละเอียดเบื้องต้นตรงกับบันทึกทหารในปฏิบัติการช่วงอิโวจิมามีนักบินคนหนึ่งชื่อเจมส์ เอ็ม ฮัสตัน จูเนียร์จากเรือ USS Natoma Bay ซึ่งเสียชีวิตบางรายละเอียดของการชนและการตกของเครื่องบินตรงกับที่เด็กเล่าไว้แหล่งข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์และสื่อที่สัมภาษณ์ครอบครัวระบุเรื่องนี้การประเมินจากนักวิชาการอธิบายได้หรือไม่นักจิตวิทยาทางคลินิกและผู้ศึกษากรณีเด็กที่อ้างความทรงจำอดีตชีวิตเช่นดรจิม ทรัคเกอร์เห็นว่าเคสนี้ยากจะอธิบายด้วยเหตุผลปกติแต่ก็ยอมรับว่าข้อจำกัดอยู่ที่การพึ่งพาคำให้การจากผู้ปกครองและต้องพิจารณาความเป็นไปได้ของการรับรู้ข้อมูลทางอ้อมงานวิชาการและบทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ทั้งฝ่ายที่เห็นว่าเป็นหลักฐานชวนคิดและฝ่ายที่ตั้งคำถามต่อความน่าเชื่อถือของหลักฐานมุมมองวิพากษ์และข้อกังขามีการตรวจสอบซ้ำและงานวิจารณ์ที่พยายามหาแหล่งสมมุติที่อื่นเช่นการเข้าถึงสื่อภาพหรือการบอกเล่าจากคนรอบตัวที่อาจอธิบายได้ว่าเด็กรับข้อมูลมาโดยไม่รู้ตัวงานวิจารณ์บางชิ้นชี้ว่าส่วนหนึ่งอาจถูกเติมแต่งภายหลังหรือมีความไม่ชัดเจนในการบันทึกช่วงเวลาที่คำพูดถูกบันทึกไว้ในเชิงหลักฐานเคสเจมส์มีทั้งส่วนที่น่าตื่นเต้นและจุดที่ยังเป็นคำถามนักวิจัยหนึ่งเห็นว่าเป็นกรณีที่ยากจะปฏิเสธแต่นักวิจารณ์ชี้ช่องให้ระวังความลำเอียงและความไม่สมบูรณ์ของเอกสารเราไม่ได้ปิดประเด็นนี้ด้วยคำตัดสินแต่ขอทิ้งคำถามไว้ว่าหากมีความทรงจำที่ข้ามผ่านการเวลาได้จริงหรือมันส่งผลต่อแง่มุมใดของชีวิตแล้วเราจะอ่านปรากฏการณ์นี้ในกรอบวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างไรต่อไปเราจะย้ายไปยังเคสอีกหนึ่งที่ต่างออกไปเด็กชายจากฮิโรชิมาเด็กชายคนหนึ่งพูดถึงท้องฟ้าที่สว่างจ้าอาคารที่กลายเป็นเท่าและความเงียบที่เหลืออยู่หลังแสงเรื่องราวถัดไปพาเราไปยังฮิโรชิมาที่ซึ่งบาดแผลของอดีตอาจแทรกซึมเข้าสู่หัวใจของคนรุ่นหลังถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันต่อหน้านะครับ